สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ป้าส้มก็มาเดินเล่นหลังบ้านอีกแล้วค่ะถุงมือไหนอะถุงมือฉันโอ้ยไม่ได้เอาถุงมือมาดูสิป้าส้มมาเจออะไรนะป้าส้มมาเจอเห็ดก่ออีกแล้วค่ะเดินเล่นหลังบ้านเห็ดน้ำหมากค่ะสวยๆเลยค่ะเพื่อนๆสวยไหมคะตัวนั้นก็มาเก็บตรงนี้นะคะยังก็ขึ้นสวยไหมนี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าปลาส้มมาเจออะไรนี่ปลาส้มก็มาเจอตรงนี้อีกดอกนะคะใส่ถุงมือละเมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่ถุงมือสวยค่ะเห็ดน้ำหมากหลังบ้านนี่แหละไม่รู้จะไปไหนก็เลยเดินว่าจะมาเดินดูบลูเบอร์รี่เล่นๆเพื่อนๆแน่นเชียวค่ะมาเจอก็เลยเก็บหมดเลยเดี๋ยวได้สักแกงนะใช้ระบบขาหนีบค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆสวยไหมคะนี่ส้มใช้ระบบขาหนีบนี่จับให้เพื่อนๆเห็นชัดๆค่ะแน่นเชียวนี่อีกดอกค่ะเพื่อนๆสะอาดเลยติดหลุมไว้ด้วยนะคะแล้วก็มาเจอตรงนี้อีกใกล้ๆกันนะสวยอยู่นะมันก็สวยอยู่นะคะเพื่อนๆใช่ไหมคะขาไม่ดีแล้วไม่เอาแล้วเจอตรงนี้อีกใกล้ๆกันนี่แหละค่ะเพื่อนๆดอกกำลังสวยค่ะวันนั้นที่ป้าส้มทำที่แบบเมื่อ2 วันที่แล้วป้าส้มก็มานะคะตรงนี้มาเก็บอยู่ตรงนี้แหละหลังบ้านนี่แหละตัดขายเพื่อนๆดูนี่เอาขาไปเยอะจะเอาไปตำแจ่วค่ะเพื่อนๆไอ้ฝรั่งเหมือนกันด้วยฝรั่งโลกนี่ค่ะเพื่อนๆ
เจอตรงนี้อีกดอกหนึ่งค่ะเพื่อนๆอุ้ยเจอทากอุ้ยออกไปสิเอ๊ะอยากขยันนะไม่ดีแล้วมันจมูกมันยังดีอยู่เจอตรงนี้อีกกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ2 ดอกวันนี้ได้แต่เห็ดน้ำหมักคนเดียวจะไปแกงอยู่พอดีด้วยซุกินี่ทำของไว้ตรงนี้ที่ตลาดเดินมาสักพักป้าส้มก็มาเจอเห็ดขมิ้นค่ะเก็บไปแล้วเดินกดวิดีโอเป็นนางนี้อีกอันกำลังขึ้นค่ะส้มก็มาเจอเห็ดอะไรนะดูค่ะเพื่อนๆดูว่าป้าส้มมาเจออะไรป้าส้มมาเจอเห็ดพึ่งหวานค่ะอย่างอ้อๆอยู่เลยนะคะเนี่ยอ่อนๆอยู่เลยค่ะตะมุตะมิสวยไหมคะเพื่อนๆจะได้แกงกิลีแล้วเนาะบ้านนี้เพื่อนๆค่ะป้าส้มก็มาเจอเห็ดพึ่งหวานอีกแล้วค่ะจะดูเหมือนจะแก่เกินไปเนาะไม่เอาดีกว่ากลับไว้ที่เดิมเจออีกแล้วค่ะเพื่อนดอกตุ๊กโก้เลยนี่ค่ะเพื่อนๆป้าส้มเดินไปเดินมานานจนเหนื่อยละจะกลับบ้านละก็มาเจอนี่ค่ะเห็ดมันปูนะคะดอกสวยๆค่ะเก็บไม่ไกลบ้านหรอกค่ะเดินเก็บหลังบ้านที่เดินบ้านเดินวนไปวนมานี่แหละค่ะเพื่อนกระส้มไปเก็บเนี้ยกลับมาถึงบ้านแล้วก็แบ่งเป็นหมวดหมู่ได้มากี่อย่างนะได้เห็ดมาเขาบอกว่าเพื่อสุขภาพให้กินเห็ดครบ3 อย่างใช่ไหมคะแต่ปลาส้มได้มา1 เห็ดน้ำหมากนะคะนี่เห็ดน้ำหมาก2 เห็ดขมิ้นค่ะเห็ดขมิ้นนะคะ3 เห็ดก่อค่ะก่อเหลืองนะคะ4 เห็ดนาแร่นี่ค่ะ
แต่ตระกูลเดียวกันนะคะแต่คนละสีแต่รสชาติเขาจะต่างกันนิดหน่อยแล้วก็เห็ดพึ่งหวานนี่ก็ได้เดี๋ยวปลาส้มจะแกงใส่ซุกินี่อ่อนเนาะนี่แหละชั่วโมงเข้าไปแป๊บเดียวพอมาจัดเป็นหมวดหมู่แล้วก็ได้นี่แหละเอาแต่ดอกสวยๆได้เลย